กรอบนะคะวันนี้ก็จะดีดๆหน่อยอย่างเงี้ยอยากกินสุกี้มากค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นแบบช่วงที่ชาวกรุงของเรานะคะรู้สึกโชคดีแล้วก็ดีใจเป็นช่วงที่บ้านเราอากาศหนาวเย็นนะคะถึงแม้ว่าจะมีแค่ 3-4 วันก็ตามช่วงนี้ก็ยังมีความเย็นหลงเหลือให้เราได้รู้สึกว่ามันก็ดีกว่าปกตินะคะก็เลยมาหาอะไรร้อนๆกินกันดีกว่าวันนี้ก็เลยพามากินสกิยากินะคะอยู่ที่เส้นโชคชัย4เหมือนเดิมอิจฉาคนอยู่โชคชัย4เนาะของกินอร่อยๆเยอะเลยสำหรับวันนี้เป็นเมนูสกิยากิขึ้นมาดูกันค่ะวันนี้กินไม่ได้แล้วอ่ะเขาบอกว่าเลื่อนอ่ะต้องมาวันอื่น ผมไม่มีใครขับด้วยหรอโอเคสไลด์ก็สไลด์ก่อนเข้ามาที่ร้านแล้วนะคะอันดับแรกเขาก็จะเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มสไตล์ไหหลำนี่ขอชิมก่อนที่เด็ดของร้านรสโบราณนะคะก็คือน้ำจิ้มสุกี้ของเขาคือแบบเป็นสูตรไหหลำที่แบบเต้าหู้ยี้เข้มข้นมากนะคะแต่เมื่อกี้ที่ชิมแล้วก็คืออร่อยอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ฟ้าจะมาสอนทุกคนกินนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยอย่างใครที่ชอบกินแบบแซ่บๆรสจัดก็ใส่ไปเลยเขาจะมีอันนี้แยกมาให้ด้วยอย่างถ้าฟ้ากินก็กระเทียมนะคะเยอะๆหอมอร่อยก็พริกอันนี้เดียวพอเพราะอร่อยแล้วแต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ไปค่ะสักนิดเดียวก็ได้ไม่ต้องเปรี้ยวมากนี่นะคะตอนนี้พร้อมมากแล้ววันนี้โชคดีค่ะมันมีโปรโมชั่นอันนี้พอดีใกล้ปีใหม่แล้ว321 บาทได้เยอะมากเลยชุดหมูรวมมันก็มีทุกอย่างเลยหมูทุกชนิดหมู3ชั้นหมูสไลด์หมูนุ่มมีลูกชิ้นต่างๆแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าก็ได้ผักรวมชุดใหญ่ด้วยแล้วก็มีหมี่หยกชุดนี้คุ้มมากเอาชุดนี้ชุดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพวกอย่างอื่นค่อยสั่งเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะคอเนื้อสายเนื้อห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนเซตเนี่ยทั้งเซตคือแบบเนื้อมาเต็มจานแค่179 บาทเป็นเนื้อโคขุนพรีเมียมด้วยนะก็จะเป็นเนื้อล้วนที่ฟ้าสั่งบ่อยๆแล้วก็จะเป็นชุดผักรวมเนาะเรากินสุกี้เราก็ต้องมีผักอันนี้ก็อร่อยหมูสไลด์ตับดีมากตับแบบชิ้นใหญ่เนื้อแน่นมากนะคะปลาหมึกกรอบคือแบบเนื้อมันแบบเด้งสู้ลิ้นมากแมงกะพรุนก็อร่อยอะไรอีกดีแล้วก็สั่งพวกเห็ดเข็มทองเห็ดออเรนจิมาด้วยแล้วก็ที่นี่มีหยกอร่อยด้วยค่ะเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาหมึกข้าวผัดกระเทียมก็ดีถ้าใครแบบว่ากลัวไม่อิ่มเอาข้าวผัดกระเทียมด้วยส่วนฟ้าประมาณนี้พอค่ะก็รอพวกเนื้อแล้วก็ผักมาอยู่นะคะอยากให้กล้องออกไปไกลๆมากคือตอนนี้ทุกอย่างอยู่ตรงหน้าฟ้าแล้วเยอะมากเริ่มกันที่อันแรกอยากอธิบายให้ฟังก่อนนะคะอันนี้คือเนื้อที่ฟ้าบอกทุกคนว่า179 บาทคือดีงามมากแล้วคือแบบฟ้าไม่รู้ว่าซอสของเขามันเป็นสูตรพิเศษที่มีอะไรบ้างคือแบบพอมันมิกซ์แล้วเขาเรียกอะไรเอามาหมักกับเนื้อแล้วคือมันอร่อยมากน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบไทยกระเทียมแล้วก็มีไข่ด้วยทำให้เนื้อแบบนุ่มมากแล้วก็มากันที่เกี๊ยวซ่าอันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่าทอดนะคะทอดกรอบๆเลยจ้าแล้วก็ผักนี่นะคะผักที่นี่จะเห็นได้ว่าสดมากหลายๆคนอาจจะเคยไปกินสุกี้แล้วแบบเจอแต่ผักเหี่ยวๆใช่ปะคือที่นี่ดูดิสดกรอบไม่เหลืองเลยนะคะแล้วก็ให้มาแบบใบจัดเต็มมากไม่มีมีแหวงนี่ลูกชิ้นปลาหมึกที่ฟ้าบอกอร่อยเหนียวหนึบมากๆนะคะรู้สึกได้ว่ามันไม่ค่อยมีแป้งเท่าไหร่แล้วนี่ที่เด็ดเหมือนกันชอบทุกอย่างเลยอันนี้แมงกะพรุนตอนที่กินฟ้ารู้สึกว่ามันฟินมากมันแบบเด้งกรุบกรอบมากเลยนะคะเต้าหู้ปลาของที่นี่อร่อยนะคะที่นี่มันจะไม่ค่อยแบบมีแป้งเท่าไหร่อย่างตอนนี้มันดูไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนปลาหมึกทั่วไป
แต่ตอนที่เอาไปลวกแล้วก็กินกับน้ำจิ้มคือแบบโอ้โหเด้งสู้ลิ้นสุดๆมันกรุบกรอบแบบสดมากแล้วก็นี่ชุดสุดคุ้มของเราวันนี้นะคะชุดหมู321เมื่อกี้ไงที่ให้ดูโหดูดิได้มาใหญ่มากได้หมูทุกชนิดเลยที่บอกซอสสูตรพิเศษเหมือนเดิมแล้วก็ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมากค่ะทุกคนคือเกริ่นก่อนว่าฟ้าเป็นคนที่ไม่ชอบลูกชิ้นปลาเลยคือแอนตี้มากร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไม่เคยเข้าเลยนะคะแต่ว่าได้กินลูกชิ้นปลาของที่เนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มเด้งดึงแล้วก็แบบมันไม่เหม็นคาวดีอ่ะก็ได้ใจฟ้าไปเลยค่ะแล้วก็มานี่เลยข้าวผัดกระเทียมอร่อยหอมมากคือมันไม่ใช่ข้าวผัดกระเทียมจืดๆมันมีแบบมีรสชาติด้วยเขาปรุงมาดีมากที่เด็ดอีกอันนึงขาดไม่ได้อันนี้ก็คือหอยจ้อปูจีงามมากเนื้อแน่นลืมบอกเลยชาที่นี่อร่อยมากค่ะไม่แน่ใจชาอะไรแต่คือหอมมากฟ้ามาที่นี่ทีไรฟ้าสั่งนี่เลยเป็นเหยือกทุกที่เลยนะคะเข้มข้นมากหอมก็นี่แหละค่ะทีเด็ดของสุกี้หม้อนี้ก็จะกลมกล่อมเค็มๆปลาแรมหวานๆนิดนึงเพราะว่าขี้มือฟ้าเอง บ้าเหรอล้างมือแล้วนี่เราก็ทำการมิกซ์ซอสกับไข่เลยค่ะมิกซ์ซอสเสร็จแล้วก็เอาเนื้อมาหมักลงไปหมักแค่แป๊บเดียวก็แบบเข้าเนื้อแล้วอ่ะซอสที่นี่อร่อยมากๆแช่ไว้แป๊บเดียวเอาไปลวกแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะดูไก่ทอดจ้ามาแล้วอร่อยกรอบกำลังดีหอยจ้อบ้างไหมหอยจ้อปูเต็มเลยค่ะขอข้าวหน่อยนี่มาถึงน้องหมูของเรานะคะก็เป็นซอสตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะมิกซ์เลยมิกซ์ทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เซตหมูเมื่อกี้นะคะมากับน้องเกี๊ยวซ่าของเราด้วยเดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่าถ้าทางจะกรอบน่าดูหมูแน่นอยู่คุ้มเลยนะดูนะกระพุนคือจีมากเจ็ดมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าวัตถุดิบทุกอย่างคือสดมากเท่านั้นยังไม่พอนะคะซอสหมักของเขานะคะคืออร่อยมากแล้วก็สุกี้จะอร่อยต้องอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยจริงๆคือแบบอร่อยจนแบบฟ้าซื้อกลับทุกครั้งอ่ะเพราะว่าเขาจะมีทำเป็นใส่ขวดขายด้วยเราก็ซื้อไปจิ้มกินที่บ้านวันไหนที่แบบอยากกินสุกี้เองทำเองอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เอาน้ำจิ้มเขาไปจิ้มด้วยคือแบบดีจริงๆงั้นเดี๋ยวฟ้าขอกินข้าวก่อนนะคะตอนนี้น้องเดือดแล้วน้องสุกแล้วจ้าสบายและนี่ก็คือทั้งหมดที่เรากินไปนะคะคือเมื่อกี้จะเห็นว่าสั่งเยอะมากแล้วก็อยากจะบอกว่าราคาค่ามากๆนะคะอย่างเนื้อจานที่เห็นเมื่อกี้เต็มจานแค่179 บาทสายเนื้อห้ามพลาดนะคะต้องสั่งเนื้อโคขุนพรีเมียมมันเป็นเนื้อเกรดดีจริงๆนะคะนุ่มละมุนมากนะคะกินเพลินสุดๆจิ้มกับน้ำจิ้มคือดีมากน้ำจิ้มหมดเลยพวกปลาหมึกแมงกะพรุนอยากให้ลองจริงๆแล้วก็พวกของทอดก็อร่อยค่ะไก่ทอดหอยจ้อเกี๊ยวซ่านะคะสั่งมาเป็นแก้มๆได้นะคะแล้วก็
ข้าวผัดกระเทียมต้องลอง เดี๋ยวน้องหมูน้อยใจพูดถึงหน่อยนะคะ หมูก็อร่อยหมูนุ่มหมักดีมากนะคะ แต่ว่าฟ้าชอบกินเนื้อไงก็เลยจะแบบเบ่งเบนไปที่เนื้อนิดนึงโดยรวมก็คือดีมากๆนะคะ อาหารดีราคาดีวัตถุดิบดีแล้วก็น้ำจิ้มรสอันที่สำคัญนะคะ พนักงานทุกคนบริการดีมากคือแบบว่าคอยดูตลอดเติมน้ำซุปไหมคะเติมน้ำจิ้มไหมคะรับอะไรเพิ่มไหมคะคือแบบประทับใจมากค่ะ สิ่งที่ทำให้แบบเรากินอย่างมีความสุขก็คือการบริการนะคะนี่นะคะสำหรับรสโบราณสุกิยากิของเรานะคะ ถ้าใครอยากมากินก็มาได้เลยนะคะเขาจะมีหลายสาขาแต่ว่าสาขาที่ฟ้าชอบมาก็คือสาขาตรงโชคชัย4เพราะว่าใกล้บ้านดีนะคะก็จะอยู่แถวตรงข้ามระหว่างซอยโชคชัยพลาดตรงนี้อีกแล้วเนี้ยเราอยู่กันที่โชคชัยโทษทีค่ะติดสำเนียงบ้านเกิดนิดนึงก็ร้านรถโบราณนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามซอยโชคชัย4ซอย81กับ83นะคะก็จะอยู่เยื้องๆกันนะคะหาไม่ยากป้ายส้มๆเด่นๆเลยนะคะมีที่จอดรถแบบโอ้ยสะดวกมากนะคะแล้วก็ร้านของเขาเปิดทุกวันเลยค่ะวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะจะเปิดเร็วหน่อยก็ตั้งแต่ 11 โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะห้ามพลาดจริงๆถ้าใครได้แวะมาจะติดใจนะคะใครกินมาก็แท็กมาบอกด้วยชวนมากินด้วยนะคะยังไงวันนี้ฟักกินอร่อยลาไปก่อนอย่าลืมนะคะมากินกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะวันนี้อิ่มมากเลยไปแล้ว